สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ในที่สุดแม่สายฝนก็จะตกแล้วดูพายุมาครับพายุโอ้โหพายุค่อนข้างแรงครับวันนี้ครับโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดโอ้โหพายุมาแล้วครับพายุมาแล้วในที่สุดฝนก็จะตกแล้วแต่ตอนนี้มีแต่ลมยังไม่เห็นฝนสักเม็ดเลยบรรยากาศครับดูท้องฟ้าครับผมเริ่มมีลมเริ่มมืดครึ้มมาแล้วครับโอ้สุดยอดมันจะล้มไม่ล้มมันจะล้มไม่ล้มมันจะล้มไม่ล้มโอ้โหโอ้ยฝนเริ่มลงเม็ดมาปล่อยๆแล้วครับผมแต่ลมค่อนข้างจะแรงครับผมดีใจกับพี่น้องแม่สายจะได้เจอฝนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เก็บมาฝากบรรยากาศนิดๆหน่อยๆนะครับผมบรรยากาศจะเข้าหน้าฝนแล้วว้าวโอ้ยต้นไม้ใบหญ้าบรรยากาศอันแสนแห้งแล้งจะเจอน้ำฝนแล้วครับผมชิโยบ๊ายบายจ้า